นี่ดูขนาดสัญญาณแต่พากันออกมาแค่ดูหาอะไรเข้ามาทางตรงเข้ามาตรงใครเจ็บไหมครับฮะมีคนเจ็บไหมครับไม่เจ็บเนาะสัญญาณไฟแดงมาแล้ววันนี้เหรอโอ้ยพูดเด็กไอ้กินรถโจ้ยเฮ้ยมีใบขับขี่ป่ะล่ะแล้วก็หมอขับขี่ออกมาเลยมีใบขับขี่ป่ะเอาขับขี่มันนะใบยัดรถใหญ่นะครับมั่งเลยแหละมั่งเลยก็เดิมข้างตรงอ๋อว่าเวงครับอันนี้คือคนสวยนะครับคนสวยสวัสดีกล้องสวัสดีกล้องนะสวัสดีกล้องเห็นกล้องใหม่ยังเห็นกล้องใหม่